หัวข้อถัดมานะครับก็จะเป็นเอ่อเกี่ยวกับคำศัพท์ที่จะแนะนำเพื่อเอาไปใช้งานในข้างหน้านะครับคำศัพท์ที่จะแนะนำนะครับก็คือ relative rate of change กับ percent rate of change นะครับเขาบอกว่า relative rate of change ของปริมาณ Q เมื่อเทียบกับตัว x เนี่ยซึ่งก็คือ Q prime หารด้วย Q คำว่า relative หมายความว่ามีการเปรียบเทียบเกิดขึ้นนะครับภาษาไทยใช้คำว่าสัมพัทธ์นะครับ rate of change เราแนะนำไปแล้ว rate of change ก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงของปริมาตร Q ซึ่งคำนี้เนี่ยหมายถึงอนุพันธ์นะเพราะฉะนั้นมันเป็นอนุพันธ์เมื่อเทียบกับปริมาณอะไรสักตัวหนึ่งนะครับซึ่งปริมาณตัวนั้นเนี่ยก็คือปริมาณ Q นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยนิยามเอาไว้ว่า relative rate of change ของปริมาณ Q เนี่ยก็คือ Q prime หารด้วย Q นั่นเองทีนี้ percent rate of change นะครับของปริมาณ Q ก็คือทำไอ้เจ้า relative rate of change เนี่ยนะครับให้กลายเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือแค่เอา relative rate of change เนี่ยมาคูณด้วย100เท่านั้นเองนะครับก็ในหน้านี้ก็มีคำศัพท์คำใหม่อยู่2ตัวนะครับก็คือ relative rate of change กับ percent rate of change ถัดมานะครับก็จะแนะนำคำศัพท์เพิ่มเติมสำหรับการเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงนะครับก็สมมุติให้ว่าตำแหน่งของวัตถุเนี่ยนะครับที่เวลา t เนี่ยสามารถอธิบายได้ด้วยฟังก์ชัน s นะครับงั้นฟังก์ชัน st เนี่ยก็เป็นฟังก์ชันที่ไว้บอกตำแหน่งของวัตถุที่เวลาใดๆความเร็วของวัตถุก็คืออนุพันธ์ของฟังก์ชัน s นั่นเองนะครับงั้น diff s ก็จะได้ความเร็วและความเร่งของวัตถุก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงของความเร็วนะครับซึ่งก็คือ diff ความเร็วจะได้ความเร่งเรามาดูตัวอย่างนะครับผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหนึ่งก็คือ GDP เป็นไปตามดังฟังก์ชันอันนี้นะครับ NT เนี่ยฟังก์ชัน NT มีหน่วยเป็นพันล้านดอลลาร์นะครับแล้วก็ตัว T เนี่ยนะครับก็คือจำนวนปีหลังจากที่ผ่านปี 2000 นั่นเองนะครับข้อ1เขาบอกว่าจงหาอัตราการเปลี่ยนแปลงของ GDP เมื่อปี 2010 แล้วก็ข้อ2จงหาร้อยละของการเปลี่ยนแปลงสัมพัทธ์ของ GDP เมื่อปี 2010 เริ่มต้นนะครับก็เราลองมาตีโจทย์นิดนึงนะครับอัตราการเปลี่ยนแปลงของ GDP อัตราการเปลี่ยนแปลงที่จุดใดจุดหนึ่งอันนี้ก็คือหาอนุพันธ์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอันแรกเนี่ยสิ่งที่เราต้องหาก็คือหา n prime ทีนี้เขาต้องการหาที่ปี 2010 ปี 2010 เนี่ย t เท่ากับเท่าไหร่โจทย์บอกไว้ว่า t เนี่ยคือจำนวนปีที่ผ่านมาหลังจากปี 2000 นะครับเพราะฉะนั้นปี 2010 ก็คือผ่านจากปี 2000 มาแล้ว 10 ปีดังนั้น2010 นะครับก็คือ t เท่ากับ 10 นั่นเองดังนั้นสิ่งที่เราต้องการหาคือหา n prime ที่ 10 นะครับต่อมาข้อ 2 หาร้อยละของการเปลี่ยนแปลงสัมพัทธ์นะครับคำนี้ก็คือpercent rate of change นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ข้อ2ต้องการถามหาก็คือ100ของ n prime หารด้วย n ทีนี้หาเมื่อ t เท่ากับเท่าไหร่ก็คือเมื่อ t เท่ากับ10นั่นเองนะครับเพราะว่าหาที่ปี2010ข้อ1เราก็จะมาหา n prime ที่10กันนะครับดังนั้นเรามาหา n prime ก่อน n prime t เท่ากับ diff t กำลัง2ได้ 2t diff 5t ได้5 diff 106เป็นค่าคงที่ได้0นะครับงั้นผมไม่เขียนเพราะฉะนั้น n prime ที่10ก็คือ2คูณ10บวก5ซึ่งมีค่าเท่ากับ25นะครับก็ดังนั้นอัตราการเปลี่ยนแปลงของ GDP ที่ปี 2010 ก็คือ25 หน่วยเป็นพันล้านถูกไหมครับพันล้านดอลลาร์ต่อปีต่อมาข้อที่2นะครับหาร้อยละของการเปลี่ยนแปลงสัมพัทธ์ของ GDP นั้นเรายังคงต้องหา N10 อยู่นะครับ N prime 10เรารู้แล้วเราก็มาหา N10 N10 ก็คือ10ยกกำลัง2บวกกับ5คูณ10แล้วก็บวกกับ106นะครับก็เป็น100บวก50บวกกับ106ก็จะมีค่าเท่ากับ256นะครับดังนั้นร้อยละของการเปลี่ยนแปลงสัมพัทธ์ที่ปี 2010 ก็คือ100คูณกับ n prime 10ซึ่ง
เมื่อกี้คิดมาได้25นะครับหารด้วย n 10ก็เป็น256มีค่าประมาณ 9.77 นะครับก็ได้ตามนี้ตัวอย่างถัดมาก็คือเขาบอกว่าปล่อยจรวดขึ้นฟ้าโดยความสูงของจรวดกับพื้นเนี่ยนะครับหาได้จากฟังก์ชัน st ที่ให้มานี้นะครับเมื่อ t มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0แล้วก็ t เนี่ยมีหน่วยเป็นวินาทีข้อ1ถามหาความเร็วของจรวดที่เวลาใดๆนะครับเพราะฉะนั้นความเร็วก็คือ s prime นั่นเองนะครับข้อ2ให้หาความเร็วที่เวลาต่างๆก็ให้ t มาหลากหลายนะครับแล้วก็ข้อ3ก็คือให้หาว่าจรวดขึ้นไปได้สูงสุดกี่เมตรก็มาหาข้อ1ก่อนนะครับข้อ1ก็ทำการหาความเร็วซึ่งก็คือการ dip s นั่นเองนะครับ vt ก็จะเท่ากับ s prime t ซึ่งdip s นะครับก็จะได้กลายเป็นลบ 3t ยกกำลัง2บวกกับ 6t บวก9แล้วก็สุดท้าย dip 3เป็น0นะครับข้อ1เรียบร้อยต่อมาข้อที่2นะครับให้หาความเร็วณเวลาต่างๆก็หาความเร็วที่0นะครับเริ่มต้นก็แทน0ลงไปก็จะได้ความเร็วออกมาเป็น0บวกกับ0บวก9นะครับก็มีค่าเท่ากับ9ต่อมาความเร็วณวินาทีที่2ก็จะเท่ากับลบ3คูณอยู่กับ2กำลัง2บวกกับ6คูณกับ2แล้วก็บวกกับ9ซึ่งมีค่าเท่ากับ9อีกเหมือนกันนะครับแล้วก็ความเร็วที่วินาทีที่3ก็แทน3ลงไปจะได้เป็นลบ3คูณกับ3กำลัง2บวกกับ6คูณ3แล้วก็บวก9ซึ่งอันนี้มีค่าเท่ากับ0แล้วก็สุดท้ายนะครับความเร็วณวินาทีที่5ก็เป็นลบ3คูณอยู่กับ5กำลัง2บวกกับ6คูณ5แล้วก็บวกกับ9ซึ่งอันนี้มีค่าเป็นลบ36นะครับทั้งหมดตรงนี้หน่วยเป็นฟุตต่อวินาทีนะครับทีนี้ณวินาทีที่0เนี่ยวัตถุอยู่ที่พื้นพุ่งขึ้นไปด้วยความเร็ว9ฟุตต่อวินาทีนะครับแล้วก็ต่อมาพอวินาทีที่2สมมุติวินาทีที่0อยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ t เท่ากับ0ต่อมาวินาทีที่2สมมุติวินาทีที่2อยู่ตรงนี้ก็ณวินาทีที่2เนี่ยก็คือยังคงพุ่งขึ้นไปที่9ฟุตต่อวินาทีอยู่นะครับแต่พอวินาทีที่3เขาบอกว่าความเร็วเป็น0ความเร็วเป็น0ก็คือเหมือนกับวัตถุหยุดนิ่งถูกไหมครับไม่พุ่งขึ้นแล้วก็ไม่พุ่งลงดังนั้นวินาทีที่3เนี่ยวัตถุเริ่มอยู่นิ่งนะครับแล้วก็วินาทีที่5ความเร็วของวัตถุเนี่ยเป็นลบ36ฟุตต่อวินาทีแสดงว่ามันวิ่งสวนไปอีกทางหนึ่งถูกไหมครับดังนั้นวินาทีที่5อาจจะอยู่ตำแหน่งตรงนี้ก็ได้แต่ว่าวิ่งลงเร็วมากนะครับดังนั้นถามว่ามันสูงสุดเมื่อไหร่มันก็ต้องสูงสุดณจุดที่มันไม่พุ่งขึ้นแล้วก็ไม่พุ่งลงแล้วนะครับดังนั้นก็คือมันสูงสุดณวินาทีที่3แต่ถามว่ามันสูงกี่เมตรก็ต้องกลับไปแทนค่าลงไปในฟังก์ชัน s นะครับเพราะฉะนั้นข้อ3เราก็หา s ที่3นะครับเพราะว่าณวินาทีนั้นเนี่ยวัตถุมันไม่พุ่งขึ้นแล้วก็พุ่งลงแล้วดังนั้นแสดงว่ามันถึงจุดที่สูงที่สุดแล้วนะครับซึ่ง s 3ก็คือลบ3ยกกำลัง3บวกกับ3คูณกับ3ยกกำลัง2บวกกับ9คูณ3บวก3ซึ่งคิดเลขออกมานะครับมีค่าเท่ากับ30ฟุตก็ตอบเท่านี้